Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเนี่ยกำลังรอลูกค้าอยู่ค่ะลูกค้าเขาจะมายืดผมนะคะผมเขายาวมากแล้วเขาก็หยิกมากด้วยเขาเคยยืดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะแต่วันนี้เขาอยากจะยืดใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าก่อนยืดเนี่ยว่าผมเขาคืนตัวมาได้แค่ไหนแล้วนะคะแล้วเรามาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงสวัสดีค่ะน้องเขาจะมายืดผมอีกแล้วนะคะเนี่ยอันต้องถ่าย before ก่อนนะเดี๋ยวจะดู after นะคะเนี่ยหยิกประมาณเนี้ยว่าจะตรงหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวเสร็จ Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. เราต้องตรวจเช็ค You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walking the lines, fine, but I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you
สะอาดนะคะน้ำเปล่าอย่างเดียวก่อนที่เราจะให้ลูกค้านอนลงนะคะเราต้องล้างไททอยให้เจือจางนิดนึงนะคะแล้วเราค่อยหวีเส้นตรงนะคะแล้วเราต้องล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด100%นะคะต้องสะอาด100%นะคะไม่ต้องใช้แชมพูนะคะใช้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะแต่ต้องให้สะอาดสเต็ป3นะคะสเต็ป3เนี่ยเราต้องเป่าผมให้ประมาณ 80% เลยนะคะแล้วเราก็รีดค่ะหลังจาก15 นาทีที่รอนะคะแล้วก็เอาผมลูกค้านะคะไปล้างนะคะล้างด้วยน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ครีมนวดแล้วก็เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนนี้นะคะเรามาตรวจเช็คผมดูนะคะว่าผมตรงจริงไหมเราลองเป่าเฉยๆนะคะลองเป่าดูนะคะว่าหลังที่เรายืดแล้วเนี่ยมันจะตรงไหมคะตรงได้แค่ไหนคือเราแค่เป่าเฉยๆนะคะเราก็สามารถดูได้เลยว่าถ้าลูกค้ากลับไปอยู่บ้านแล้วผมเขาจะตรงประมาณนี้นะคะเราต้องบอกลูกค้าด้วยนะคะว่าหลังยืดแล้วต้องดูแลผมยังไงต้องใช้อะไรดูนะคะแค
ค่เป่าเฉยๆนะคะยังไม่ได้ใดนะคะตรงได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์วันนี้นะคะให้ดูแบบเต็มๆเลยค่ะรายละเอียดแบบละเอียดเลยนะคะถ้ามีอะไรนะคะข้องใจสอบถามได้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะขอบคุณนะคะโอ้ยดีใจด้วยจะได้ทำงานเยอะสวยมากสวยไหมคะคุณนายให้คุณแม่เงามากเลยสวยมากเงาด้วยดูสิคะโอเคไหมคะเนาะความยาวความสั้นพอดีเลยเนาะนั่นนุ่มไหมนุ่มนะนะสวยเสร็จแล้วค่ะโชคดี